สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับลี่นะครับจากรายการช่องนี้จวดอย่างเดียวนะครับผมเมื่อนี้เขาก็มาตกปลาอีกแล้วนะครับเมื่อนี้เขามาไม้เขื่อนลำเปล่านะครับผมด้านหลังก็จะเห็นวิวนะครับก็จะเห็นวิวสะพานเทพสุดานะครับผมมาลุ้นน้ำกันครับเมื่อนี้ว่าผมสิได้ป่าบอนะครับแต่ที่แน่ๆผมได้แล้วนะครับตัวนึงแต่ตอนนี้ว่าท่านทายนะครับถือก้อยอีหลีนะครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าเมื่อนี้เขาจะได้ป่าจากตัวครับจวดเรือมาอีกแล้วนะครับ เรือผ่านไปผ่านมาอยู่เมื่อมือครับมือเนี่ยได้บอลแล้วป่านะครับผมมาแล้วครับผมอันที่สามครับมันจะได้หามเนาะเนี่ยมาแล้วครับผมนะครับตัวที่สองเข้ามาแล้วนี่นะครับตัวที่สองเขื่อนลำเปล่าครับผมสะพานเทพสุดาครับนี่มาแล้วจวดพี่น้องจวดครับผมคันที่สองนะครับก็แกมครับผมอันแรกนะครับนี่ตัวที่สี่มาแล้วครับผม
เอ้ยตัวที่3ครับผมนี่ตัวทิศนะครับตัวที่3ครับเรือมาอีกแล้วเอาแล้วครับผมคันที่2คันที่2อาจจะติดแล้วนะครับตัวที่4ครับผมมาแล้วครับผมตัวที่4นะครับผมขั้นที่2มาอีกแล้วนะครับขั้นข่าวก็เอาได้หมดเลยโอเคครับอาจจะติดแล้วนะครับผมเจ็บมือ
ขั้นน้อยตัวนี้กูสิมาทิ่มลงข้างนี้แล้วกึดขั้นน้อยมึงตอดได้เลยรู้ป่ะมีแต่แค่เดี๋ยวไอ้ทีเลยเห็นในหน้าหาดตะกอมีหาดเรียบร้อยนะครับผมมาแล้วครับผมตัวที่5ครับผมตัวที่5มาแล้วเอาแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมจวดจวดจวดคันซีครับผมไปต่อซื่อตามดูเห็นว่าเรือจะลอยไปลอยมาเต็มเลยนะครับเมื่อนี้มีแต่อุปสรรคนะครับผมโอเคครับผมน่าจะต่อได้ซื้อ
แล้วครับผมงัดวะเนาะพอมีแล้วของอีกแล้วท่านผู้ชมเอาให้ขึ้นว่าป่าบอลลุดนะครับผมโอ้ยบอกตลอดเลยแจ็คหลุดบอลลุดนะครับมองนี่แหละโอ้ยโอเคครับผมได้ไหมอีกแล้วนะผม เกือบไม่รอดครับเมื่อกี้ดึงขึ้นมากับของนะครับโอ้ยเบิ้งครับพี่น้องกินเลิกนี่หรือนะครับกินเขาเลิกคักจวดงัดทั้งงัดครับพี่น้องนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปทิปตกปลาเขื่อนลำเปล่านะครับที่สะพานเทพสุดาของมื้อนี้นะครับผมครับท่านผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนั่นแหละครับเดี๋ยวเทื่อหน้านะครับเดี๋ยวถ่าติดตามเบิ้งนะครับว่าผมจะพาไปจวดอยู่หม่องใดนะครับคลิปหน้านะครับครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับจวด